ตรแพงไถอย่างนี้นี่โอ้มันจะคุ้มหรือเปล่าครับป่าหญ้าสิครับบางส่วนนะครับเมื่อคืนฝนตกอากาศก็ครึ้มๆครับฝนจะตกอีกแล้วถ้าหนูมืดมาแล้วต้องเร่งนะครับพอฝนมามันจะไถยากครับก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตามช่องเตยฟ้าเรียงทองเรซซิ่งด้วยนะครับก็จะรีบทำครับรีบกลับบ้านมีต่อก็ฝนตกครับแล้วเจอกันใหม่ครับ